จานใหญ่ขึ้นเบรกดีขึ้นจริงไหมเดี๋ยววันนี้มีคำตอบครับก็ถ้าลองสังเกต2ใบเนี่ยครับเป็นจานเบรกของ Isuzu D-Max ทั้งคู่นะครับจานเบรกสแตนดาร์ดติดรถแล้วก็จานเบรกใหญ่ครับด้วยตามสูตรคำนวณตามวิศวกรรมนะครับจานเบรกใหญ่ดีกว่าจานเบรกเล็กแน่นอนอยู่แล้วจานเล็กจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้จานใหญ่จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้เท่ากันแต่ระยะของจานไม่เท่ากันเพราะว่าตามสูตรคำนวณคือแรงกดเนี่ยคาลิปเปอร์ตัวเดิมแต่ขยายจานขึ้นไประยะแรงกดเนี่ยเท่ากันแต่ระยะทางไม่เท่ากันทำให้จานใหญ่ดีกว่าจานเล็กเสมอไปถ้าหน้าพระเบรกเท่ากันด้วยเนี่ยตามสูตรคำนวณเลยครับแรงจะเยอะกว่าเสมอไปนะครับทำให้ข้อนี้เป็นข้อที่ตอบค่อนข้างง่ายก็คือจานใหญ่ดีกว่าจานเล็กไหมดีกว่าแน่นอนครับโดยปกติเนี่ยถ้าเราลองสังเกตรถรุ่นใหม่โดยเฉพาะรถยุโรปนะครับจานเบรกกับล้อแม็กที่เขาให้มาเนี่ยครับค่อนข้างแมทกันก็คือแทบจะไม่มีโอกาสที่จะใส่จานขยายได้ละก็คือเขาให้คาลิปเปอร์ใหญ่เท่ากับล้อแม็กจริงๆล้อแม็กคือตัวแปรสำคัญนะครับที่จะใส่จานขยายหรือเพิ่มขนาดไซส์ของจานเบรกขึ้นไปได้แน่นอนถ้าเป็นรถกระบะทั่วไปนะครับการใช้งานเนี่ยเราต้องการใช้ยางนุ่มๆเยอะๆเนี่ยครับแม็กก็เลยจะเป็น15แต่ปัจจุบันคนไทยเนี่ยเราต้องการความสวยงามเพิ่มขึ้นทางค่ายรถยนต์ต่างๆเนี่ยก็จะทำแม็กให้ใหญ่ขึ้นแต่จานอ่ะด้วยไซส์การทำงานนะครับรถที่ผลิตจำนวนมากเนี่ยมันก็ยังเป็นรถวิ่งทั่วไปนะครับเขาต้องการยางนุ่มแม็กทั่วไปเนี่ยสตาร์ทที่15แต่แน่นอนพอคุณอัปเกรดเวอร์ชันรถยนต์นะครับแม็กคุณจะใหญ่ขึ้นเลย17บ้าง18บ้างจนถึง20คราวนี้แหละครับจานเบรกที่ใส่มากับรถสแตนดาร์ดเนี่ยคุณสามารถขยายได้คุณสามารถเปลี่ยนคาลิปเปอร์ได้ตัวนี้ครับจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณสามารถขยายจานจากจานเล็กเป็นจานใหญ่ได้ถ้าตราบใดคุณไม่ได้เปลี่ยนตัวแปรหรืออะไรก็ตามจานเบรกใหญ่จะดีกว่าจานเบรกเล็กเสมอครับสำหรับวันนี้นะครับเอก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้ายังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้นะครับแล้วท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับรถยนต์ก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นระบบเบรกอย่างเดียวสอบถามมาได้ครับเดี๋ยวเอจะหาคำตอบมาให้นะครับอาจจะไม่ใช่เอตอบคนเดียวอาจจะหากูรูท่านอื่นที่รู้เกี่ยวกับพาร์ทนั้นๆหรือเครื่องยนต์หรืออะไรมาตอบให้นะครับไม่ต้องห่วงสวัสดีครับ